รัสเซียมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติและสถาปัตยกรรมที่สวยงามค่าของชีพก็ไม่สูงเที่ยวรัสเซียในช่วงสงครามเป็นยังไงปลอดภัยไหมเดินทางแบบบินเดี่ยวผู้หญิงคนเดียวเที่ยวรัสเซีย5 คืน 8 วันวันนี้จะออกไปเที่ยวหมู่บ้านนอกเมืองนะคะ ตอนนี้แบบคาพูอยู่ รับคนอื่นด้วยแล้วก็ไปด้วยกันเป็นทัวร์แบบทัวร์วันเดย์ทริปอะซามิวินเลจชื่อว่าวินเลจมันน่าจะเป็นหมู่บ้านใช่ปะแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่หมู่บ้านอะมันเป็นแค่เหมือนที่ที่แบบทำไว้ให้เราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ไปถึงอ่ะมีแค่ทัวร์กลุ่มเรากลุ่มเดียวแล้วเหมือนเขายังไม่เปิดอ่ะต้องไปยืนรออีกสักพักหนึ่งกว่าเขาจะเปิดอ่ะก็คือวันนี้เราซื้อเป็นทัวร์แบบ1 วันจอยกับคนอื่นมีคนที่ไปด้วยอ่ะเป็นคนรัสเซีย3 คนพอไปถึงแล้วเขาก็ให้เราซื้ออาหารแบบเลี้ยงสัตว์ได้อะไรเงี้ยถ้วยหนึ่ง100 รูเบิลเราก็ซื้อแครอทมาถ้วยหนึ่งกระต่ายตัวใหญ่มากฮัลโหลนี่กระต่ายอ้วนไฮตัวนี้เหมือนมีหนวดเลยเนาะน่ารักมากอันนี้ไม่รู้ว่าหมาหรืออะไรนะคะน่าจะหมาเรามาเพื่อสิ่งนี้เลยนะลากเลื่อนกวางเขามีชุดให้เปลี่ยนด้วยแต่ว่าไม่มีใครเปลี่ยนเราก็เลยไม่ได้เปลี่ยนมาเล่นกับสุนัขจิ้งจอกแล้วก็หมาฮัสกี้ก่อนนะคะมีอย่างละประมาณ 5-6 ตัว He doesn't like me Chocolate fox. chocolate fox Chocolate fox. no Polar fox. polar fox Black fox. ที่ไหน ฮัสกี้บางตัวดุบางตัวไม่ดุนะคะ ตัวที่ดุคือตัวที่เห่าตัวนั้นไม่ได้เข้าไปใกล้เลย Carrot. Touch. It's going. come on hello Touch. oh หมาเมินอะตัวนี้จะชอบให้เกานะคะ เล่นกับตัวนี้เยอะสุดแล้วชอบให้เก่านะเก่าขอแล้วก็มาเล่นกับกวางเรนเดียร์นะคะ เย้ ตอนแรกมีกวางไม่กี่ตัวแล้วเมื่อกี้เขาเรียกแล้วกวางก็วิ่งมาเต็มเลยน่ารักมากเขาให้ลองขี่กวางด้วยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย Oh my god. เวลาขี่ต้องเอาขาแนบตัวกวางไว้นะคะ ไม่งั้นมันจะหล่น มีแต่ขนกวางเต็มทั้งตัวเลย แล้วเขาก็ให้โยนห่วงนะคะ น่าจะเป็นวิถีของชาวซามินะ แล้วเขาก็จะเล่าประวัตินู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยให้ฟังน่าจะแบบเกี่ยวกับชนเผ่าซามิอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเขาพูดเป็นภาษารัสเซียหมดเลยนะแล้วเขาก็พาไปเล่นลากเลื่อนให้เรานั่งแล้วก็แบบกวางลากเราอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ให้นั่งเหมือนแบบไม่รู้มันใช่สโนว์โมบิลหรือเปล่ามันเหมือนบานาน่าโบ๊ทแต่ว่าเล่นบนน้ำแข็งอะ มันกระแทกแรงมากกระแทกจนหูกระเป๋าที่ใส่โทรศัพท์มือถือขาดคือเราเอากระเป๋าใส่โทรศัพท์มือถือคล้องแขนไว้อย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็ห้อยไว้แล้วก็เอามือจับมันต้องจับแน่นมากเพราะมันกระแทกแรงมากเดี๋ยวหล่นโทรศัพท์เรา2 เครื่องมันก็หนักเหมือนกันมันก็แบบห้อยแกว่งไปกับมาแล้วเขาก็แบบสะบัดเหมือนเล่นบานาน่าโบ๊ทเขาก็พยายามสะบัดมันก็หล่นขาดลงไปก็มีซุปให้กินถ้วยหนึ่งมีปลาแซลมอนชิ้นหนึ่งแล้วก็มี
มันฝรั่ง แล้วก็มีน้ำเขาบอกว่าเป็นชาสมุนไพร เรากับคนในกลุ่มทัวร์สั่งแพนเค้กมากินเพิ่ม มันไม่เหมือนที่คิดไว้แต่ว่าก็สนุกดี ค่าทัวร์เราจองออนไลน์มาจากtrip.com นะ ประมาณ 3,000 กว่าบาท ใช้เวลาเดินทางไปที่ซามิเนี่ย ประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็กลับมาบ่าย 3 ก็เดี๋ยวเดินเล่นในเมืองแป๊บหนึ่ง แล้วก็หาอะไรกิน แล้วก็เดี๋ยวไปเอากระเป๋าที่โรงแรม เพราะว่าเราฝากกระเป๋าเอาไว้ที่โรงแรม แล้วก็ไปสนามบิน แล้วก็คืนนี้บินไปมอสโก วันนี้วันอาทิตย์เด็กๆออกมาเล่นที่สวนเยอะมาก อากาศดีด้วยมีแดด กินข้าวร้านนี้นะคะ ดูในรีวิวว่าดี เป็นคล้ายๆโรงอาหารเหมือนที่กินเมื่อวันแรกที่มาถึงหมู่มันส์นะคะ ก็3อย่าง530 รูเบิลแพงกว่าร้านนั้นนิดนึง แต่ก็แบบลองเปลี่ยนดู แต่ว่าเมนูไม่เปลี่ยนนะ คืออันเนี้ยกินร้านนั้นเราชอบวันนี้ก็เลยเห็นก็เลยสั่งอีก ข้างบนเป็นชีสข้างล่างเป็นหมูอร่อยดี อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ ชี้มามั่วๆแล้วก็เหมือนอันนี้เป็นแบบสลัด มันเป็นหมูสับแล้วก็มีแบบสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปย่างอะกินไปกินมาคิดว่ามันน่าจะเป็นเนื้อนะ โดนพนักงานที่โรงแรมหลอก ทุกที่ก็มีคนดีคนไม่ดีนะ คือที่เนี่ยเขามีค่าฝากกระเป๋าใช่ปะเราไม่รู้ว่าเขาคิดเป็น24 ชั่วโมงหรือว่าคิดเป็นแบบว่านับวันแค่วันถึงเที่ยงคืนอะไรเงี้ยแต่ว่าค่าฝากอะคือ150 รูเบิลแล้วเราบินไฟล์ดึกกลับมาถึงโรงแรมอะตี 1กว่าจะตี 2อะไรอย่างงี้แล้วอะเราก็จะมาเอากระเป๋าแต่คือเวลาเอากระเป๋าอะเราจะต้องเอาใบเสร็จที่เราจ่ายเงินค่าฝากอะไปให้ security guard พาไปเอาที่เป็นแบบห้องเก็บกระเป๋าก่อนหน้านี้ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่ารอบนี้มันเหมือนแบบค้างคืนแล้วข้ามวันอะคือเราจ่ายไปแค่300มันเหมือนเป็นแค่2วันอะไรเงี้ยแต่เขาจะคิดเรา4วันซึ่งเราก็ไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าข้ามคืนแล้วเขาจะตัดเป็นวันใหม่แล้วคิดเรา4วันอะแต่ว่าเขาตั้งใจหลอกเราอะเขาพิมพ์มาในแอปแปลภาษาว่าเราต้องจ่ายเงินเพิ่มนะพิมพ์มาว่า 1,200 รูเบิลคืออะไรก่อนคือมันแค่วันละ150 รูเบิลแล้วมันแค่4วันอะถ้าจ่ายเพิ่มก็ควรจะจ่ายเพิ่มแค่300เพราะเราจ่ายไปแล้ว300ถูกปะเราก็แบบว่าค่าฝากแค่วันละ150อะทำไมถึง 1,200 อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ลดลงมาอีกเหลือแบบ800-900อะไรเงี้ยเราก็แบบแม่งไม่ใช่แล้วป่ะยืนพิมพ์แปลภาษากันอยู่อะสักพักหนึ่งเลยอะคือเราหงุดหงิดมากเราอยากนอนอะมันตี 1ตี 2แล้วเราก็พิมพ์บอกเขาไปว่าแบบlet's go to front desk อะไรเงี้ยไปคุยตรงนั้นเลยว่าจะให้เราจ่ายกี่คืนแล้วพอเราจะเดินไปที่ฟอนต์อะเขาก็ไม่ให้เราไปเว้ยแล้วก็พิมพ์มาประมาณว่าแบบเหมือนแบบว่าแล้วคุณคิดว่าคุณแบบไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยใช่ไหมอะไรทำนองเนี้ยเราก็บอกว่าจะให้เราจ่ายเพิ่มเราจ่ายได้นะแต่เราจ่ายแค่300เท่านั้นเพราะว่าเราจ่ายไปแล้ว300คือคิดยังไงมันก็ไม่เกิน4วันอะคือจะคิด3วันหรือคิด4วันก็ไม่เป็นไรเราจ่ายได้แต่มันควรจะเป็นเรทที่ถูกต้องคือเหมือนมันนานแล้วอะมันประมาณแบบสักแบบ10 นาทีอะไรอย่างงี้แล้วอะที่ยืนแบบพิมพ์แปลแล้วก็เถียงกันอะไรเงี้ยแล้วคือเขาก็เลยแบบว่าเหมือนแบบประมาณว่า300ก็ได้อะไรเงี้ยพอเราจ่ายเงินไปอะหน้าเปลี่ยนเลยอะจากหน้านิ่งๆเป็นแบบว่าหน้ายิ้มเรามั่นใจว่าเขาตั้งใจจะโกงเราอะเพราะว่าทุกครั้งที่ฝากกระเป๋าอะเราจะต้องจ่ายเงินที่ฟอนต์แล้วเขาจะให้ใบเสร็จมาแล้วเราก็เอาใบเสร็จกับกระเป๋าอะไปให้ security แล้วเขาก็จะไปเก็บให้เราเงี้ยแล้วเวลามาเอาอะเราก็เอาใบเสร็จให้เขาแล้วเขาก็จะเอากระเป๋าให้เราแต่วันนี้คือเขาให้เราจ่ายเงินให้เขาตรงนั้นเลยเขาไม่ได้พาเราไปที่ฟอนต์แล้วพอเราบอกว่าจะไปที่ฟอนต์ก็ไม่ยอมไปเราก็จ่ายให้เขาไปอะแล้วเรามั่นใจว่าเขาก็เก็บเงินเอาไว้เองเขาไม่ได้ให้โรงแรมหรอกถ้าใครจะมานอนที่นี่แล้วก็ฝากกระเป๋าอะถ้าไม่ได้ฝากข้ามวันอะคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ถ้าฝากค้างคืนแบบข้ามวันอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้เอาใบเสร็จอะไปให้ที่ฟอนต์ก่อนเลยว่าแบบฉันเท่านี้นะฉันต้องจ่ายเพิ่มหรือเปล่าถ้าต้องจ่ายเพิ่มก็จ่ายที่ฟอนต์ไปเลยแล้วก็ค่อยเอาใบเสร็จไปให้ security จะได้ไม่โดนแบบเราคือตอนนั้นเราไม่คิดว่าเราจะเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นมันแบบง่วงมากเหนื่อยมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบจ่ายไปให้มันจบวันนี้ใช้เงินไปทั้งหมด 2,203 รูเบิลส์
วิธีจองตั๋วเครื่องบินภายในประเทศของรัสเซียให้ได้ราคาถูกนะคะแนะนำให้จองใกล้ๆวันเดินทางนะประมาณไม่เกิน3 อาทิตย์อันนี้พูดถึงเฉพาะช่วงเวลาทั่วไปที่ไม่ใช่เทศกาลนะตั้งแต่เราซื้อตั๋วเครื่องบินระหว่างประเทศไทยรัสเซียเราก็คอยเข้าไปดูตั๋วเครื่องบินภายในประเทศเรื่อยๆแล้วเราก็มาจองช่วงประมาณแบบ2-3 อาทิตย์สุดท้ายเนี่ยแหละจองอีก2-3 วันจะบินแล้วอย่างเงี้ยถูกมากตอนก่อนเราออกจากไทยอ่ะเราเข้าไปเช็คตั๋วเครื่องบินแอโรฟอตอะไม่ถึง 4,000 รูเบิลก็มีคือถ้าจองใกล้ๆมันจะถูกมากแต่ถ้าเกิดว่าเหมือนอยากได้ถูกมากจริงๆอะจองตอนเช้าบินตอนเย็นอย่างเงี้ยจะได้ราคาถูกมากแต่มันก็จะมีความเสี่ยงนิดนึงว่ามันอาจจะไม่มีตั๋วส่วนตัวนะเรารู้สึกว่าแค่ให้ได้ราคาที่เราโอเคก็พอแล้วไม่ต้องถูกที่สุดแล้วก็เหมือนวันที่เราจะเดินทางสมมติว่าวันนี้มีแผนว่าจากเมืองนี้จะไปเมืองนี้หรืออะไรเงี้ยวันนั้นน่ะอย่าใส่ตารางเที่ยวอะไรไว้ให้เหมือนแบบว่าถ้าสามารถบินเวลาไหนก็ได้สายการบินไหนก็ได้คิดว่ายังไงก็น่าจะมีตั๋วแล้วก็อย่างเรามามูมันส์มานอนแค่2 คืนน่ะเราไม่เอากระเป๋าลากมาเวลาเราจองตั๋วเครื่องบินน่ะเราก็จะไม่ซื้อน้ำหนักกระเป๋าก็จะถูกลงไปอีกเอากระเป๋าฝากไว้ที่โรงแรมที่มอสโกเอาแค่กระเป๋าเป้กับกระเป๋าสะพายใบเล็กมาซึ่งมันก็คล่องตัวด้วยนะ